Hi everybody, I'm Aiden and this is my song สวัสดีครับวันนี้ Aiden จะทำวุ้นมะม่วง Let's go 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 แบบนี้นะครับ น้ำเปล่าวุ้นโอ้เท่านี้ไวท์น้ำตาลเกลือนิดหน่อยสุดท้ายครับกะทิเดือดแล้วครับ This is really fun to make เสร็จแล้วครับน่ากินมากๆ Don't forget to like and subscribe and turn on the notification bell. Bye! สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้สวัสดีครับให้